นี่ก็จะเป็น หุ่นปั้นเป็นไม้ลงสีนะคะ ยืนถือป้ายแนะนำสถานที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีหลายคู่แล้ว อันนี้คู่ที่เท่าไหร่ไม่ได้นับขอโทษที แนะนำบรรยากาศรอบสวนนี้ ถ้าหน้าร้อนเดี๋ยวจะพามาอัปเดตอีกรอบนะคะ อันนี้มันยังปลูกดอกไม้ปลูกอะไรไม่ได้ ส่วนคู่นี้ก็จะเป็นคุณลุงกับไม่ใช่คุณลุงคุณตากับคุณยายนะคะ ถือป้ายเกี่ยวกับอะไรคำคมเกี่ยวกับความรักอะไรประมาณนี้นะคะ